ใส่อินทรีย์ให้น้องเหนียวดำอสิตะนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ดำช้าก็เพื่อนเนาะกำลังเตรียมตัวตั้งท้องออกรวงเนาะแล้วก็ใส่อินทรีย์ให้หน่อยล่าสุดเพราะว่ามีปุ๋ยอินทรีย์ของเราเหลืออยู่ประมาณ2 ครุเนาะเคลียร์ให้น้องเขียวๆก่อนที่น้องจะออกรวงก็ประมาณสิ้นเดือนเหลือเวลานานอยู่กับ15 วันเนาะใส่น้องน้อยเพิ่มความเขียวเพิ่มอินทรีย์เพิ่มอาหารให้เด็กหน่อยครับ